สวัสดีค่ะพี่หน่อยเองค่ะค่ะวันนี้ก็สิมารีวิวสเปคพิ้นไฟฟ้าใหม่แต่ดางทั้งตัวค่ะค่ะเป็นงานละเอียดคัดละเอียดลงน้ำมันมะกอกค่ะเป็นลายใหม่แต่ดางสวยงามเลยค่ะค่ะเฟสจะเป็นเฟสโค้งนะคะเฟสจัมโบ้2.9 มิลลิเมตรถ้าชิงกระตั้มค่ะเห็นง่ายค่ะส่วนลูกดิดจะเป็นสีทองคุณภาพสูงนะคะเป็นลูกดิดตันล็อกสายสะพายคุณภาพสูงค่ะ หัวพินกะแกะสลักซื้อขายพิน101อย่างเป็นเอกลักษณ์ค่ะค่ะส่วนข้อกับใส่เด็กกันคดกันแอนสามารถปรับได้2 ทางค่ะค่ะส่วนวงจรไฟฟ้านะคะเป็นแบบ2 ปิกอัพค่ะ1 ซิงเกิลคอย1 ฮัมเบอร์เกอร์ค่ะค่ะของวิลกินสันนะคะทั้ง2 ตัวเลยค่ะยองท่องแกะสลักซื้อขายพิน101ค่ะวันลุ่มกับเป็นวันลุ่มปรับระดับเสียงวันลุ่มคอนโทรลนะคะวันลุ่มหา100 เคค่ะ มีสวิตช์ซีเลคเตอร์ตัดค่อยสวิตช์3 ทางปรับเลือกโทนเสียงค่ะแจ็คหลอดกับคุณภาพสูงอย่างดีเนี่ยค่ะพินตัวนี้เด่นในหาโทนเสียงนะคะพินตัวนี้เราก็อยู่ในราคา9,500 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาติดต่อสอบถามเลยค่ะเราก็มาฟังเสียงของพินตัวนี้กันเลยค่ะ
ะ